สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .2 ทับ G เกรดสอนภาษาไทยนะคะวันนี้เราจะเริ่มเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่1เลยนะคะลูกเพราะหยุดไปนานเพราะโควิดนะหน่วยการเรียนรู้ที่1ที่เราจะต้องเรียนวันนี้ก็คือพยัญชนะไทยนะพยัญชนะไทยนะพยัญชนะไทยมีทั้งหมด44ตัวนะแล้วก็แยกเป็นอักษร3 หมู่นะคะอักษร3 หมู่ได้3 หมู่คืออักษรสูงนะอักษรสูงมีทั้งหมด11ตัวคือขอไข่ขอขวดชอชิงขอทานทอถุงขอขาขอพึ่งสอสลาสฤษีสอเสือหอหีบหรือหลักการจำง่ายๆนะคะไข่ขวดชิงถุงฐานพึ่งฝาสารฤาษีเสือหีบนะหลักการจำง่ายๆเลยนะคะอักษรกลางมีทั้งหมด9ตัวคือไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งนั่นคืออักษรกลางมีทั้งหมด9ตัววิธีจำง่ายๆนะคะส่วนอักษรต่ำมีทั้งหมด24ตัวถ้าบวกกันแล้ว24 9 11มันจะได้ทั้งหมด44ตัวนะเป็นพยัญชนะนะ44ตัวที่เราเรียนมาแล้วนะคะในป .1 เราก็รู้แล้วว่า44ตัวมีตัวอะไรบ้างแต่กอไก่ถึงฮอนูกนะคะลูกทีนี้ให้นักเรียนฝึกท่องตามนี้ให้จำเดี๋ยวปุ๋ยจะส่งอาจจะส่งไลน์ให้แล้วก็ให้นักเรียนเอาไปท่องไปฝึกท่องจำให้ได้ตรงนี้ไม่จำเป็นจะต้องคอควายคอคนเราท่องแค่อักษรต่ำมีทั้งหมด24ตัวแต่ตรงนี้ต้องท่องทั้งหมดอักษรสูงมี11ตัวคือไก่ขวดชิงถุงฐานพึ่งฝาสารฤาษีเสือหีบอักษรกลางมี9ตัวคือไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งให้ท่องอย่างนี้นะคะแล้วก็จำด้วยนะเราถึงจะมาเรียนได้เรียนแล้วก็ทำแบบฝึกหัดได้ด้วยนะคะหลังจากเราท่องเสร็จแล้วครูจะให้เราทำแบบฝึกหัดหน้านี้นะคะหน้า6กับหน้า7นะให้นักเรียนลงมือทำเลยนะแล้วก็อ่านนะแล้วก็อ่านหน้า10นะคะหน้า10ในหลักภาษาเล่มนี้เล่มหลักภาษาการใช้ภาษาไทยนะคะหน้า10อักษรสูงอักษรกลางอักษรต่ำอ่านสะกดแล้วก็อ่านเป็นคำสะกดแล้วก็อ่านเป็นคำ3 รอบนะคะลูกอ่านให้คุณพ่อคุณแม่ฟังแล้วก็คุณพ่อคุณแม่เซ็นตรงนี้ให้นะเปิดเทอมมาครูจะตรวจด้วยนะคะว่าใครได้อ่านหนังสือไหมนะอ่าน3ตัวนี้พอนะทำแบบฝึกหัดหน้า6หน้า7และอ่านหน้า10ในหลักภาษาเล่มนี้นะคะหลังจากนั้นเราจะเจอกันในชั่วโมงต่อไปเป็นเรื่องของสระนะสระเราจำได้แค่ไหนตอนอยู่ป .1 สระอะไรเดี๋ยวเราจะมารู้กันในชั่วโมงต่อไปวันนี้ครูจะให้พวกเราไปท่องตัวนี้ให้ได้นะคะเดี๋ยวครูจะส่งไลน์ให้กับครูประจำชั้นและครูประจำชั้นจะส่งให้กับน้องๆทุกคนนะคะน้องป .2 ทุกคนเลยนะคะแล้วก็ทำแบบฝึกหัดให้เสร็จแล้วก็ฝึกอ่านด้วยนะหน้า10ที่ครูให้นะคะวันนี้ก็เดี๋ยวชั่วโมงหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ